Welcome to Beyond Local Stories. Today, our journey takes us to Buriram, a province in northeast Thailand. Hidden among its streets is a bookstore that has quietly preserved history for more than 4 decades. Nampu Bookstore, a living piece of Buriram's history. Owned by Vivad Rojanawan, a historian, former journalist, and an amazing storyteller. Together, we'll explore his childhood, books, history, his love for beer, and stories that shaped Buriram. This is part one, and let's hear what he has to say about his childhood and what keeps him young. ลุกทูยังนี่ต้อง Yes. ต้องออกกำลังกายทุกวันเอ่อทุกเช้านี่ผมต้องไปเดิน30นาทีเพื่อให้ปอดกับหัวใจและกล้ามเนื้อแข็งแรงกลับบ้านผมก็ต้องกินไข่ลวกกินไข่ลวกน้ำเต้าหู้นะเขาพูดคำว่าถ้าอยากแข็งแรงเพื่อดูความก้าวหน้าของการเมืองไทยให้ออกกำลังแล้วก็กินของดีๆให้กินของดี What is your best memory of Buriram in your childhood? บ้านเกิดผมเนี่ยอยู่ในบริเวณที่เขาเรียกว่าหลังสถานีรถไฟหลังสถานีรถไฟนี่มันจะมีสระว่ายน้ำลูกหนึ่งเป็นสระขุดนะสำหรับเอาไว้กินเอาไว้ใช้ทุกปีในตอนหน้าหนาวหมอกมันจะมาคุมบริเวณหมดนะครับแม่ผมไม่มาร์กเลยจะเอาคุเนี่ยไปที่สระนี่แล้วก็เอากระชอนไปช้อนกุ้งฝอยที่คนประโคนชัยเอาไปทำข้าวกุ้งตอบเอาไปช้อนอยู่ในสระเอามาเป็นเต็มถังตอนที่แม่ผมออกจากบ้านตอน6 โมงเช้านี่ท้องฟ้ายังไม่สว่างหมอกเต็มเมืองแม่ผมนี่เดินทะลุหมอกไปเดินไปประมาณ109ก็ถึงสระไปเอากุ้งมาถังหนึ่งนี่คือภาพที่ผมเห็นตอนอายุก่อนถึง10 ปี Which part of history is you remember passionately about Buriram? ตอนผมเกิดเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่2ใหม่ๆปี1949 1949 the year ตอนนั้นนี่บุรีรัมย์ยังเป็นบ้านมีห้องแถวเล็กๆรถยนต์ไม่มีเราเห็นแต่สถานรถไฟเข้าออกบ้านอยู่ใกล้สถานีรถไฟไงเราชอบความสงบแล้วก็ห้องแถวเป็นไม้หน้าบ้านนี่ทางเทศบาลเมืองเนี่ยเขาจะปลูกต้นสนเป็นแถวยาวเป็นกิโลเลยนะแล้วเวลากลางคืนนอนนี่หน้าหนาวเนี่ยเราจะได้ยินเสียงต้นสนมันพัดไปพัดมาวิวทั้งคืนเลยแล้วก็หนาวมากแล้วบ้านผมตอนนั้นนี่ยังไม่ค่อยมีเงินยังไม่มีเงินแต่คนจนเนี่ยเวลาหนาวมากๆนี่รู้ไหมเอาอะไรมาห่มเอาถุงข้าวสารนี่มันทำมาจากปอเนาะทำมาจากปอมันอุ่นมากเลยแล้วเมืองเนี่ยมันก็เงียบๆไปไหนนี่เดินเอาพอเราอายุมากแล้วเนี่ยเมืองมันเปลี่ยนรถเยอะบ้านไม้ก็กลายเป็นตึกสมัยก่อนนี่เดินไปไหนรู้จักกันหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้เดินไปไหนไม่รู้จักกันเลยทุกเป็นคนแปลกหน้ากันและกันเนี่ยส่วนใหญ่ผมเลยนั่งอยู่บ้านเปิดคอมพิวเตอร์ YouTube ฟังเพลงอ่านหนังสือเขียนหนังสือแล้วก็ดื่มเบียร์ really happy Many visitors see Buriram as just one province of Thailand,
From a historian perspective, why is Buriram's history important to understand Thailand as a whole? คือเวลาเรามองบุรีรัมย์นะมันต้องดูยุคสมัยโบราณ บุรีรัมย์มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากบริเวณที่เป็นบุรีรัมย์กัมพูชา และก็ลาวเนี่ยมันอยู่พื้นที่ติดต่อกันกัมพูชาทั้งประเทศนี่ในยุคกลางๆเนี่ยก่อนที่จะไปสู่ยุคนครวัดผู้ปกครองนครวัดเนี่ยอดีตของประเทศกัมพูชานักการเมืองเนี่ยนะมีเชื้อสายอยู่แถวบุรีรัมย์นะมีมาสร้างพนมรุ้งมีถ้ำเป็ดทอง เชื้อสายกษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยจารึกไว้เลยว่าเขาเนี่ยมาจากอะไรนะปราสาทหินอะไรเนี่ยปราสาทที่ลาวปราสาทคือเป็นญาติผู้ใหญ่ของนักการเมืองสมัยโบราณ ความเป็นบุรีรัมย์เนี่ยมันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในอดีต แต่มียุคหนึ่งเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยไม่มีคนรู้จัก เพราะว่าไม่มีนักการเมืองที่ทำงานการเมืองแบบทุกวันนี้ บุรีรัมย์ทุกวันนี้นี่คนรู้จักมาก เพราะมีนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยเขาเล่นการเมืองแบบทุ่มเท การทุ่มเทให้ดังในทางการเมืองเนี่ยทำให้บุรีรัมย์ดังขึ้นมา แต่เราเป็นนักรัฐศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยนอกจากเรื่องบุรีรัมย์ดังนะเรามองถึงการแบ่งปันผลประโยชน์ให้ประชาชนด้วยสรุปก็คือบุรีรัมย์เนี่ยมันดังขึ้นมาเพราะนักการเมือง แต่ประชาชนที่เป็นรากหญ้าเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหนึ่งนักการเมืองเขาคุมงบประมาณของประเทศเขาสามารถดึงงบประมาณจากเก็บภาษีของประเทศเนี่ยมาพัฒนาบุรีรัมย์ได้เต็มที่ทำให้บุรีรัมย์ดัง What would be your message to the current and upcoming generations about preserving the history and culture of Buriram? เราจะตอบในฐานะเป็นราษฎร The Citizen ผมไม่ใช่นักการเมือง เราเป็นพลเมืองบุรีรัมย์แล้วก็พลเมืองของประเทศไทยเนี่ยเรามุ่งความสนใจไปที่การแบ่งปันรายได้ของคนในประเทศนี้ต้องเป็นธรรมอย่าให้ไปกระจุกตัวอยู่กับคนที่มีอำนาจเราไม่ใช่นักการเมืองเราไปปฏิบัติไม่ได้แต่เราจะเอาใจช่วยนักการเมืองที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนนะเพราะฉะนั้นนี่เราต้องทำร่างกายให้เราแข็งแรงมีอายุยืนแล้วก็ลงไปช่วยเหลือพรรคการเมืองที่ทำประโยชน์ให้กับพลเมืองไทยเราไม่เล่นการเมืองเพราะนักการเมืองเนี่ยมันจะเป็นอาชีพอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นคนพุทธนะผมนับถือศีลห้าในศีลห้านี่ผมผิดอยู่ข้อเดียวคือยังดื่มสุราอย่างอื่นเนี่ยผมยังไม่ทำนะครับแต่ถ้าคุณเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณอาจจะทำผิดศีลมากกว่าข้อเดียวข้อหนึ่งที่นักการเมืองต้องเป็นคนทุศีลนี่คือคนไม่มีศีลคือต้องโกหกตลกตะแลงตรงนี้เราทำไม่เป็นเราพูดตรงไปตรงมาเราไม่รู้จะพูดโกหกไปทำไมเพื่อให้ตัวเองดูดีเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตัวแทนที่เราคิดว่าดีที่สุดไปทำหน้าที่แต่ปีนี้ยังพรรคการเมืองนี่เรายังไม่เห็นตัวตนจริงๆเราก็ภาวนาว่าพรรคการเมืองดีๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเร็วๆเราอยากได้พรรคการเมืองที่เป็นของราษฎรของ citizens เราเน้นหนักเรื่อง
วรรณกรรมกับหนังสือประวัติศาสตร์วรรณกรรมนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยนี่คือเรื่องสั้นนะเรื่องสั้นนะเราเน้นเรื่องสั้นแล้วก็เรื่องนี้เน้นเรื่องวรรณกรรมนี่คือเรื่องสั้นได้สีไรของกนกพงษ์สมพันธ์มีเยอะเลยวรรณกรรมพวกนี้เป็นวรรณกรรมทั้งหมด1 2 3นี่คือเรื่องแปลเรื่องแปลเดี๋ยวจะเอาของอินเดียให้เขาดูเรื่องแปลของนายพอลดูซิเพราะฉะนั้นนี่ผมเนี่ยโตมากับหนังสือพวกนี้เรื่องนี้คือประวัติศาสตร์จิตรภูมิศักดิ์รู้จักไหมครับสงสัยไม่รู้จักจิตรภูมิศักดิ์นี่เป็นนักเขียนประวัติศาสตร์แนวมาร์กซิสของเมืองไทยเขาวิเคราะห์ว่าความเป็นมาของสยามไทยลาวและขอมมาอย่างไรนี่คือพื้นฐานของประเทศไทยจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วไปสัมพันธ์กับพวกขอมพวกลาวหนังสือที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือพวกนี้นะครับ History of Buriram in these black and white pictures? รูปภาพเกี่ยวกับบุรีรัมย์เราจะอัดเป็นรูปขาวดำนะครับเป็นภาพเก่า100 ปีก่อนนะข้างล่างเนี่ยเป็นรูปบุรีรัมย์100 ปีก่อนยังมีการเลี้ยงม้าเนี่ยม้าอยู่นี่ยังมีการขนส่งด้วยเกวียนนะครับ100 ปีแล้วนะแล้วรูปนี้ก็เป็นบ้านเก่าของข้าหลวงเมืองบุรีรัมย์รูปนี้เป็นรูปคนจีนในบุรีรัมย์ทำบุญเอาศพไร้ญาติไปทำบุญนี่เป็นโรงแรมของคนจีนในเมืองนี่คือร้านค้าของคนจีนในเมืองติดกันใกล้ๆกันนี่คือโรงหนังเก่าโรงหนังเก่าเกิดเมื่อปี 2500 นะครับของคนจีนนี่คือป้ายโรงหนังนะครับป้ายโรงหนังนี่คือการทำบุญของคนจีนในตัวเมืองบุรีรัมย์เมื่อเกือบ60-70 ปีก่อนนะครับนี่คือการทำโรงบรรจุศพเป็นรูปศพของปู่ผมเองนะแล้วก็ที่เห็นด้วยไกลเนี่ยคือสถานีนะครับเป็นบ้านผมเองที่แม่ผมเนี่ยตื่นไปช้อนกุ้งเดินจากตรงนี้ข้ามถนนมาแล้วก็อ้อมไปหลังตึกจะเป็นสระรูปนี้คือรูปน้ำพุฟาวเทนน้ำพุเมื่อ 2503 นี่สถานีรถไฟนะครับนี่ตัวสถานีรถไฟเก่าอายุมากกว่า100 ปีแล้วอันนี้คือคนบุรีรัมย์เมื่อสมัย100 ปีก่อนนี่คือข้าราชการจากกรุงเทพเขาแวะผ่านบุรีรัมย์แล้วก็มีข้าราชการเนี่ยข้างล่างนี้คือข้าราชการบุรีรัมย์กับเด็กนักเรียนเป็นต้อนรับเนี่ยเด็กนักเรียนต้อนรับรูปนี้เป็นรูปมีอายุ100 ปีแล้ว My next question is your love for beer, because I see a lot of beer cans with the history picture. คือผมเนี่ยกินเบียร์แต่อายุ15เนาะโตมาด้วยเบียร์สิงห์แล้วพอผมอายุมากเนี่ยอายุมากขึ้นกลายเป็นคนแก่ดีโอแมนเนี่ยเป็นคนแก่ผมก็เลยอยากรู้ว่าเบียร์ทั่วโลกนี่มันรสชาติเป็นยังไงผมก็เลยฝากเพื่อนเวลาไปเมืองนอกนี่เอามาฝากทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นออสเตรเลียอะไรต่างๆเนี่ยประมาณ100 ยี่ห้อแล้วผมจะเก็บไว้เฉพาะกระป๋องเปล่าแล้วคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผมได้เปิดร้านหนังสือแล้วก็จะมีคอนเนอร์ขายเบียร์นะครับผมจะขายเบียร์ด้วยเนี่ยพวกนี้เป็นเบียร์ที่สะสมแต่น้ำกินหมดแล้ว ไม่มีเบียร์อยู่แล้วเป็นกระป๋องเปล่านะครับกระป๋องเปล่าหมดจนไม่มีที่โชว์แล้วคือ
มันเป็นการเรียนรู้นะ เป็นการเรียนรู้ว่าเพื่อนมนุษย์ทั่วโลกเนี่ยเขากินเบียร์กันรสชาติยังไงบ้างนะส่วนใหญ่เบียร์เนี่ยมันจะอยู่ในระหว่าง4-5%นะจะเชื่อไหมเนี่ยผมเคยกินเบียร์ประเทศหนึ่งนะของกัวเตมาลา13%กินกระป๋องหนึ่งนี่หัวทิ่มเลย13%